วิดีโอนี้ถ้าใครกลัวงูนี่คือดูไม่ได้เลยนะเนี่ยนั่นแหละดิกับโบในช่อง It's Quality อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่าโบจะพาทุกคนมาเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะซึ่งบ้านนี้นะไม่ใช่บ้านธรรมดาเพราะว่าเขามีสัตว์เลี้ยงพิเศษซึ่งถ้าเกิดว่าบางคนกลัวก็กลัวไปเลยนะคะแต่ถ้าชอบก็อาจจะชอบเลยทาดาน้องคนนี้มีชื่อไหมคะชื่อน้องบัววันนี้นะคะแทนจะพาเรามาเที่ยวบ้านกันนะคะเพราะว่าแทนเนี่ยทำฟาร์มงูใช่ไหมเขาเรียกว่าเมนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะว่ามีงูอะไรบ้างโอ้ยน้องนี่คือดอยปุยกับมะลินะคะโอเคค่ะทุกคนจริงๆแล้วคือว่าเราได้อินสปิเรชันมาจากเจเนลนะคะอเลนาเป็นแบบยูทูบเบอร์แบรนด์ไลฟ์แล้วเขาก็แบบมีเป็นเพ t สเนกเลยคือเขาเลี้ยงงู I'm Janelle and I live in a van with my pet snake Alfredo แล้วคือนางก็น่ารักมากแล้วก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจอยากดูบ้างว่าแบบเลี้ยงไงเลี้ยงยากไหมวันนี้นะคะเราก็เลยมาถามเอ็กซ์เพรสนะคะพี่แทนของเรานั่นเองค่ะและอันนี้นะคะคือคอลเลกชันงูเบบีใช่ไหมคะใช่เป็นลูกที่แบบว่าพอเองอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าเป็นพวกพ่อแม่ข้างบนเดี๋ยวพาไปดูโอเคถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลี้ยงงูอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบเลือกยังไงบ้างหรือว่ามีเทคนิคการดูอะไรบ้างแล้วงูบอลไพทอนเนี่ยมันคืออะไรงูจริงมันมีแบบหลากหลายชนิดมากมีแบบงูพิษงูไม่มีพิษอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยบอลไพทอนเป็นงูแบบไม่มีพิษเลยแต่ว่าเป็นงูหลามชนิดเล็กที่สุดในโลกเหมือนกันเราเจออยู่ที่เซาท์แอฟริกาตอนแรกแล้วคนอเมริกันเขาก็เอามาบีบให้มันแบบมีสีมีลวดลายที่มันแบบแตกออกไปเยอะอะไรเงี้ยซึ่งคนที่จะเลือกซื้อเนี่ยก็จะดูว่าชอบสีแบบไหนโทนดำโทนส้มโทนเหลืองหรืออะไรเงี้ยก็คือค่อยๆศึกษากันไปมันก็มีดีเทลเยอะมากเลยคือมันก็จะมีชื่อของยีนส่วนประกอบของยีนของมันอะไรเงี้ยสมมติอย่างพวกนี้เป็นเอาไบโนอะไรก็คือเหมือนกับเป็นเผือกตาเขาเป็นสีแดงแต่มันก็จะแยกย่อยของสีเขาอีกชื่อพวกนี้คนก็เอามาแบบตั้งชื่อเองแหละพอเขาทำขึ้นมาได้หรือว่าเหมือนผสมพันธุ์จนไปเจอยีนที่มันแบบแปลกขึ้นหรืออะไรเงี้ยเขาก็เอามาแบบค่อยๆพัฒนาให้สีมันแบบเยอะขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้มันมีอีกยีนหนึ่งมีเยอะกว่ายีนเมื่อกี้คือตัวมันก็จะกลายเป็นสีส้มทั้งตัวเลยอะไรแบบเนี้ยแต่นี่เข้าคาบอยู่สีมันเลยไม่ค่อยจัดค่ะปกติสีมันส้มมากปกติมันจะเป็นสีส้มเลยเหรอคะส้มเลยมีแม่อยู่ข้างบนอันนี้ประมาณ2-3 เดือนอ๋อเหรอคะเดือนแต่อันนี้เห็นตัวนี้ชอบมากเลยสีนิกยะสีพายใช่อันนี้น่ารักมากอันนี้โอดีพายอุ้ยมันตกใจเพราะมันไม่ค่อยจับแล้วเขาจะกัดไหมไม่กัดคือไม่กัดแน่นอนคือจะไม่มีการบาดเจ็บแน่นอนจากการเลี้ยงงูก็บางทีมันอาจจะเข้าใจผิดได้สมมติว่าเราให้อาหารอะไรเงี้ยแล้วมือเราไม่มั่นใจว่าจะสามารถเขากลัวเรามากกว่าเขาทำตัวขดเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกบอลแต่คือถ้าไม่ใช่เวลากินอาหารของเขาก็คือเขาไม่มีทางแอทแทกเราแน่นอนใช่ไหมถ้าเรามีกลิ่นของอาหารอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจผิดได้เอาอย่างนี้ไปทำอาหานี่คือจับงูไม่ได้จับงูเลยต้องไปกินหนูต้องเป็นกินหนูเป็นกินหนูเท่านั้นแต่คือปกติก็ไม่เป็นนะมันก็ค่อนข้างใจดีจับหัวได้เป็นธรรมชาติของสัตว์ไอ้งูอยู่แล้วแหละที่มันก็อาจจะแบบมีฉกบ้างถ้ามันเข้าใจผิดนะตั้งแต่เลี้ยงมาเคยบาดเจ็บบ้างไหมมากถ้ามันฉกมันก็เป็นแบบเหมือนเป็นรูแบบที่เจ็บเท่าฉีดยามันก็ฉกอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะสวยมากทุกคนอันนี้ก็เป็นพายโอดีพายลวดลายที่มันมีความเป็นด่างๆวิดีโอนี้ถ้าใครกลัวงูนี่คือดูไม่ได้เลยนะเนี่ยนั่นแหละดิต้องโกรธมากแน่เลยคนที่ดูอันนี้คืออย่างฟรีเวย์ใช่ไหมฟรีเวย์แปลแบบเหมือนทางหลวงเลยป่ะใช่ป่ะเป็นเส้นเหมือนฟรีเวย์ใช่อันนี้ก็มีฟรีเวย์แต่ว่ามียีนเอนชีทำให้สีมันเหลืองขึ้นดีเทลมันเยอะมากเนาะเขาเหมือนทางหลวงเลยเขาก็เลยเรียกว่าฟรีเวย์ใช่ไหมโอ้ยอันนี้ตัวอ้วนใช่อันนี้แบบปีนึงแล้วสีน้องแบบสวยดูดีแล้วตัดกับสีเล็บแล้วเบอร์มากแบบคือถ้าเกิดโตกว่านี้เขาก็จะยิ่งตัวใหญ่กว่านี้อีกอะดีใช่ใหญ่แบบใหญ่สุดก็แบบประมาณแขนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคือใหญ่ประมาณแขนเนี่ยเดี๋ยวเอามาค่อย
ขอเลี้ยงแบบที่มันจะไม่ใหญ่กว่านี้เราได้ไหมคะ อันนี้คือใหญ่สุดเท่านี้ได้ไหมอยากเลี้ยงแบบตัวเล็กๆจะมีปะ ตัวผู้ก็เราก็ให้อาหารแบบไม่ได้เยอะมากไม่ได้อัดอาหารมาก ถ้าเราสามารถเลี้ยงแบบ ถ้าเราเลี้ยงแบบที่ไม่ได้ใหญ่มากสักประมาณแบบเท่าตัวเบบีอะแล้วเลี้ยงให้มันเท่านั้นไปเรื่อยๆได้ปะ ไม่ยังไงมันก็จะขยายขึ้น จริงเหรอ ก็จะต้องเลี้ยงงูพันธุ์อื่นนะงูพันธุ์อื่น ที่ไม่ใช่บอกไพทอนใช่ไหม แต่สีมันอาจจะจำกัด โอ๊ยกลัวเขามองหน้าเราเขามองหน้าเราจะรอดไหมวะจะเลี้ยงได้ไหมอาจจะเราคิดว่าอาจจะไม่สำเร็จแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าวันนี้นะคะ มาให้ความรู้กับทุกคนที่สนใจ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวแรกของโลก เฮ้ย ดับเบิลรีเซสซีฟ เฮ้ย คือมันจะเป็นยีนเผือกผสมกับยีนแอสเซนติกที่มันเหมือนกับทำให้ลบสีเหลืองออก คือมันก็จะเหมือนคล้ายๆขาวดำหรืออะไรประมาณนี้ใช่ก็คือเราเลือกยีนที่เราซื้อมาอะไรเงี้ยเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วเราก็พัฒนาต่อให้แบบโอเคมันกลายมีลูกออกมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย โอ้ย Coffee Black Pastel Snow ชื่อน้องยาวมากเลยอ่ะ Coffee Black Pastel Snow คือเดี๋ยวมันจะโตแล้วสีมันจะค่อยๆเปลี่ยน อาจจะแบบสดขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีออนขึ้น อันนี้คืออายุเท่าไหร่คะ อันนี้แค่ประมาณ2 เดือนได้สีจริงๆจะเอาส้มๆนะตรงขอบๆอ่ะมันเอาส้มๆมันไม่ใช่พายธรรมดาเป็นแบบโอดีพาย OD Pie คืออะไรคะ Orange Dream Pie ใช่ก็คือแบบพอถ้าเอาไปบวกกับสีอื่นๆอีกเยอะๆอ่ะมันก็จะทำให้สีของพายมันส้มแบบจัดๆเลยอะไรเงี้ยแต่อันนี้ยังไม่ส้มมาก เราขึ้นไปดูไข่กันดีกว่าเนาะ แล้วก็แม่ใช่ปะ ใช่ ที่เราเจอกันก่อนหน้านี้นะคะ เขาชื่อน้องบัว อันนี้ไม่ได้ขายใช่ไหมคะเนี่ย อันนี้แค่เลี้ยงไว้เพราะว่าชอบ ใช่ในเลี้ยงไว้ไม่ได้ขาย แล้วนี่น้องกินผักเหรอ กินผักด้วยแมลงด้วยนอน อุ้ย แต่มันจะเจ็บๆ มันจะกระจีอะ แต่อันเนี้ยมันมี ทุกค มอฟของมันจะอยู่ทะเลทรายอยู่ออสเตรเลีย อันนี้เราก็เลยต้องทำบ้านเขาแบบนี้ให้มันเหมือนกับทะเลทราย อย่างนี้แสดงว่าเขาก็จะชอบแดดเนี่ยหรอชอบ เขา ไฟ ชอบ ใก แดด ล้ ไฟมันต้องมี UV ๆเราไปดูไข่กันนะคะ จริงแล้วอ่ะมันต้องทำเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้ไข่มันไม่บิดอ่ะคือถ้ามันบิดมันอาจจะแบบเสียได้ บิดยังไงอ่ะ คือต้องให้มันวางตำแหน่งเนี่ย2 เดือนเนี่ยเกือบ2 เดือน รูปอะไรให้มันไม่ขยับบ าง เนาะ คนก็แบบการกระบาดเพื่อให้รู้ว่าตำแหน่งเนี้ยวางไว้อย่างเงี้ย โอเคตอนนี้นะคะเราอยู่ชั้น2นะตอนนี้จะมาดูพวกงูแบบว่างู parents งูคุณพ่อคุณแม่ เราจะมาดูนะคะงูรุ่นใหญ่ที่เป็นตัวใหญ่แล้วเวลาเราเลือกงูจริงๆเราก็แค่ต้องเลือกสีใช่ป้ะเป็นแค่สีที่เราชอบเนาะ ก็ดูสุขภาพด้วยว่าแบบฟาร์มที่ไว้ใจได้หรือร้านเพชช็อปที่โอเคอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุขภาพนี่คือดูยังไง ก็คือแบบบางทีงูไม่แทบจะไม่แบบไม่มีป่วยนะแต่ว่าส่วนใหญ่แบบถ้าป่วยอาจจะแบบมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนแบบเหมือนคล้ายน้ำมูกอะดูเกล็ดหน่อยว่าแบบบางคนเขาเลี้ยงแบบอาหารที่เป็นๆอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเราเลี้ยงหนูแช่ไม่เลี้ยงหนูแช่ผิดเราเลี้ยงหนูแช่ เราให้หนูแช่เพราะฉะนั้นแบบว่ามันก็จะสะดวกง่ายคือบางคนก็รู้สึกว่ามันมีสัญชาตญาณของงูมันดีอะไรเงี้ยแต่หนูแทนที่งูจะกัดนะ หนูไปกัดงูแทน ใช่แล้วพอเราเริ่มเลี้ยงไปตัว2 ตัวบางคนก็จะเริ่มแบบอยากมีเยอะๆขึ้นอ่ะเขาเรียกกันว่าโรคงูงอกคือมันเริ่มมีเยอะขึ้นเพราะว่าเรา เหมือนแทนเลยอ่ะสมัยก่อนนะเป็นโรคงูก็ เราชอบสีนี้เราดูแล้วเราอยากได้สีนี้หรือว่าเราคิดในใจว่าถ้าเกิดมันเอานี้มาตรงนี้สีมันน่าจะเป็นยังไงคือบางทีมันยังไม่เคยมีก็เป็นไปได้นะเราก็จินตนาการเอาไว้แล้วพอเราแบบซื้อพ่อแม่มาแล้วเราค่อยมาลุ้นว่าลูกออกมาเป็นยังไง อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าแบบอยากจะเลี้ยงงูอะสักตัวหนึ่งแบบราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ราคาต่ำสุดเขาจะอยู่มา 2,000 ก็คือเป็นหน้าตาเหมือนแบบอยู่ในป่าคือเป็นเหมือนน้องเขาเรียกว่า normal เกรดน้องหน้าตา normal อ่ะก็คือมันก็จะมา 2,000 เมื่อกี้ตัวที่แทนบอกว่าแบบเป็นตัวเดียวในโลกที่เป็นสีเผือกๆหน่อยใช่ไหมคะที่เห็นข้างล่างอย่างนั้น ใช่ เท่าไหร่ อันนี้คือเราบังเอิญนะ คร่าว 200,000 อ่ะใช่แล้วสายน้องแดน เดี๋ยวนะ เกือบ200,000 เดี๋ยวนะตัวนั้นอะ ตัวนั้น เบบี3ตัวนั้นเมื่อกี้คือเท่าไหร่นะคะราคาขายค่ะตัวนั้นคือ100,000 บาทเหรอ มี200,000เกือบ200,000 โอ้ แล้วก็มี อันนั้นก็คือเป็นงูแบบแรร์ไอเทมจริงที่เหมือนผสมขึ้นมาได้เองแบบไม่สามารถหาที่ไหนได้ อาจจะมีอนาคตคนอื่นอาจจะทำได้แหละอาจจะมีแหละ ใช่ แต่ว่าอาจจะยังมีน้อยอันนี้เป็นสไปเดอร์นี่จีนสไปเดอร์ก็คือเหมือนใยแมงมุมอ่ะมันเริ่มจากเหมือนใยแมงมุมอ่ะ สวยมาก จะฉกเว้ย จริงเหรอจะ ฉกเว้ย
มองแบบใช่เลยอ่ะใช่เลย ฉกนี่คือฉกเขาเล่นอะไรอ่ะ เลงเราเนี่ย Desert Ghost สวย ตัวนี้ตัวจำเป็น